ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กัน The Art of Thinking Clearly ครับ52วิธีคิดให้ได้อย่างเฉียบคมหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่สนุกและผมอยากจะนำมาให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ด้วยกันครับก่อนอื่นเรามาตั้งคำถามกันก่อนทำไมบางครั้งมนุษย์ถึงมีอคติทำไมบางครั้งมนุษย์ถึงเชื่อในสิ่งที่ดูไม่สมเหตุสมผลและทำไมบางครั้งมนุษย์ถึงตอบสนองกับบางสิ่งด้วยสัญชาตญาณมากกว่าอารมณ์ ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วในชีวิตประจำวันครับทุกท่านเชื่อไหมครับว่าบางครั้งอคติที่อยู่ในความคิดของเรา มันก่อปัญหาให้เรามหาศาลเพียงแค่ว่าถ้าเรารู้เท่าทันอคติที่อยู่ในตัวเรา เราจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะมากครับจึงเป็นเหตุผลที่ผมนำหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังถ้าทุกท่านพร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะนำส่วนที่สำคัญแล้วเราค่อยๆไล่เรียงไปทีละข้อมีอคติหรือความคิดอะไรในตัวเราบ้างที่เราต้องมาทำความเข้าใจ ในตัวแรกที่เราจะพูดถึงครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านลองมาคิดตามสิ่งนั้นเรียกกันว่า survivorship bias ครับสำหรับหนังสือเล่มนี้คุณรอฟโดเบลลี่เขาบอกว่าเพราะอะไรคุณควรไปเยือนสุสานบ้างคำว่าสุสานในที่นี้ครับเป็นคำเปรียบเปรยครับเพราะอะไรคุณถึงควรที่จะไปดูความล้มเหลวหรือความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์บ้างนั่นเองผมจะอ่านส่วนนี้ให้ฟังนะครับอคติจากการเห็นผู้อยู่รอดในทุกวันนี้ครับ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่คนที่ประสบความสำเร็จศิลปินมหาเศรษฐีนักธุรกิจที่มีหน้ามีตาทางสังคมโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียถ้าคุณผู้ฟังเปิดไปจะเจอเยอะเลยใช่ไหมครับทีนี้ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นกันในโซเชียลมีเดียมันมีไม่ถึง 10%หากเทียบกับจำนวนทั้งหมดที่เขาได้ลงมือทำสิ่งนั้นจริงๆยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณผู้ฟังเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเขามีรถมีบ้านมีชีวิตที่ดีในโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นเพราะทำธุรกิจหรือทำงานมาแต่จริงๆแล้วผมถามหน่อยว่าหากคนคนนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้ร่ำรวยเขาจะเอาชีวิตตัวเองลงโซเชียลมีเดียไหมครับ ไม่ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วความสำเร็จที่เราเห็นครับมันดูหรูหราหรือมันดูสวยงามมากกว่าความเป็นจริงเพราะในความเป็นจริงมีคนล้มเหลวมากกว่าที่เราคิดเยอะเราจึงควรไปดูด้วยว่าเหตุผลอะไรที่คนเหล่านั้นล้มเหลวมันจะทำให้เราเจียมตัวและถ่อมตัวมากขึ้นนั่นเองซึ่งผมว่าในโลกแห่งความเป็นจริงก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับสมมตินะครับว่านักธุรกิจคนหนึ่งทำธุรกิจล้มเหลวแล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จคุณก็คงไม่สนใจสื่อก็คงไม่ได้ไป ถอดบทเรียนว่าทำไมเขาถึงจะล้มเหลว มันก็เป็นความจริงครับ เดี๋ยวผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟัง ในชีวิตประจำวันชัยชนะหรือความสำเร็จถูกนำเสนออย่างเด่นชัดมากกว่าความพ่ายแพ้ ซึ่งก็เหมือนที่จะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ มันเลยไม่แปลกครับที่มนุษย์จะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินกว่าความเป็นจริง หากคนคนนั้นประสบความสำเร็จเราก็ต้องทำได้สิหากคนคนนั้นทำธุรกิจแล้วรวยเป็นหมื่นล้านพันล้านเราก็ต้องทำได้สิแต่ในความเป็นจริงนะครับเขาอาจจะเป็น1ใน100ก็ได้ส่วน99คนที่เหลือทำธุรกิจแบบเดียวกันเลยมีแผนแบบเดียวกันเลยแต่เผอิญครับโชคอาจจะไม่เข้าข้างเลยไม่ได้ประสบความสำเร็จเขาก็เลยกลายเป็นคนธรรมดาไม่มีใครให้ความสนใจนั่นเองเป็นเหตุผลของ survivorship bias หากพูดถึงตัวอย่างที่มีในโลกนี้ครับมีเพียบเลยเช่นบริษัทที่อยู่ท็อป50ในตลาดหุ้นโอ้โหถ้าบริษัทเหล่านี้ประสบความสำเร็จทำไมเราจะตั้งบริษัทที่ประสบความสำเร็จแบบนี้บ้างไม่ได้แต่ความเป็นจริงก็คือในธุรกิจนะครับยกตัวอย่างในประเทศไทยเลยบริษัทเกิน70-90%ล้มเหลวภายในระยะเวลา3ปีครับนั่นหมายความว่าหากคุณก่อตั้งบริษัทของตัวเองมาคุณมีโอกาส10%ที่จะอยู่เกิน3ปีหรือ5ปีเห็นไหมครับโอกาสความสำเร็จมันน้อยมากเลย ทีนี้คำถามที่มันก็เกิดขึ้น ถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะควรเชื่อมั่นในตัวเองน้อยลงหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ครับ แต่เราก็ควรที่จะมองอีกความจริงหนึ่งว่ามันมีโอกาสอะไรบ้างที่แผนของคุณหรือผลงานของคุณจะไม่ประสบความสำเร็จมันทำให้เรามีความถ่อมตัวแล้วก็เข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้นนั่นเองดังนั้นตรงนี้ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับในโซเชียลมีเดียในสื่อที่คุณเห็นคุณจะเห็นแต่ด้านของความสำเร็จเท่านั้นเพราะความล้มเหลวไม่มีใครอยากเอามาอวดไม่มีใครอยากที่จะให้ความสนใจมากเท่ากับความสำเร็จ ดังนั้นการที่คนเราประเมินโอกาสประสบความสำเร็จของตัวเองสูงเกินไปโดยไม่รู้ตัวเกิดจากเจ้าอคติ survivorship bias ครับอคติของการเห็นแต่ผู้อยู่รอดคุณจึงควรไปเยือนหลุมศพของโครงการการลงทุนและอาชีพที่เคยมีแววว่าจะรุ่งอย่างสม่ำเสมอยกตัวอย่างนะครับอย่างเมื่อก่อนถ้าเป็นจบ
บัญชีมาก็จะดูรุ่งมากเลยทุกคนก็หันไปเรียนบัญชีหมดเลยแต่ในทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนคนเริ่มหันไปดูธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นก็กลายเป็นว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้จะประสบความสำเร็จเสมอไปอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่บอกว่ามันจะสำเร็จระหว่างเดินทางคุณอาจจะรู้สึกหดหู่บ้างแต่มันทำให้คุณเห็นความเป็นไปในโลกนี้อย่างชัดเจนมากขึ้นแล้วทีนี้แหละครับคุณจะรู้ว่าควรจะเล่นเกมอะไรและเล่นเกมแบบไหนที่เหมาะสมกับคุณนั่นเองนี่คือตัวแรกครับเป็นไงครับข้อแรกผมจริงๆผมว่าสนุกมากเลยสำหรับเจ้า survivorship bias ตัวที่2เป็นอคติตัวที่2ที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับมีชื่อว่า overconfident effect ครับจะเชื่อมโยงกับข้อที่แล้วเพราะอะไรคุณถึงประเมินความรู้ความสามารถของตัวเองสูงมากกว่าความเป็นจริงและก็วงเล็บครับคุณมักจะไม่รู้ตัวด้วยเพราะอะไรสิ่งนี้เราเรียกกันว่าปรากฏการณ์ความมั่นใจมากเกินไปนะครับคุณรอฟ เดอะเบลลี่เขาเขียนเอาไว้ว่าปรากฏการณ์ความมั่นใจมากจนเกินไปคุณจะเห็นได้บ่อยมากลองเปิดทีวีแล้วก็ดูการพยากรณ์ของผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆนะครับนักธุรกิจในด้านการเงินในด้านของประวัติศาสตร์จะมีการคาดการณ์อยู่เต็มไปหมดเลยแต่ทีนี้ถ้าลองมาดูตามสถิตินะครับเกือบ 80-90% ของสิ่งที่มนุษย์พยากรณ์มักจะไม่เป็นจริงครับมันมีคำเปรียบเปรยอย่างนี้เลยนะครับความสามารถในการคาดการณ์อนาคตของมนุษย์ไม่ต่างจากการคาดการณ์ของลิงชิมแปนซีเลยครับเรากับลิงชิมแปนซีมีความสามารถในการคาดการณ์แทบไม่ต่างกันเลยคือมันต่ำมากเลยนั่นเองดังนั้นเป็นเหตุผลที่ว่าคุณจึงควรระวังความมั่นใจมากจนเกินไปของมนุษย์เพราะคุณอาจจะหลงเชื่อสิ่งที่คนส่วนใหญ่พูดหรือบางทีคุณอาจจะหลงเชื่ออคติและความเชื่อที่มันอาจจะล้าสมัยของตัวเองไปตรงนี้ต้องระวังครับหนังสือเล่มนี้เขียนไว้แบบนี้เลยนะครับเรื่องนี้มันน่าประหลาดใจมากปรากฏการณ์ความมั่นใจมากเกินไปมักจะสร้างปัญหาให้กับผู้เชี่ยวชาญมากกว่าคนธรรมดาครับเพราะหากให้ศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ประเมินราคาน้ำมันในอีก5 ปีข้างหน้าเขาจะประเมินออกมาผิดพลาดพอๆกับคนกวาดถนนเลยครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆเพียงแค่ว่าศาสตราจารย์เขาประเมินออกมาแล้วดูมั่นใจสุดๆมันน่าเชื่อถือสุดๆแต่ความเป็นจริงผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ต่างจากคนธรรมดามากนักและอันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาครับเกี่ยวกับโครงการใหญ่ๆบนโลกนี้เกือบประมาณ 70-80% นะครับโครงการใหญ่ๆของโลกมักจะถูกประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงเช่นสมมุติผมตั้งงบประมาณไว้เท่านี้ระยะเวลาเท่านี้แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องพัฒนาโครงการจริงๆงบประมาณมันจะสูงกว่าที่คาดการและระยะเวลามันก็จะเกินเลยกำหนดแทบทุกโครงการเลยครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับมนุษย์ส่วนใหญ่เลยนะครับดังนั้นระวังแนวโน้มที่คุณจะประเมินความรู้ความสามารถของตัวเองสูงเกินไปพยายามตั้งข้อสงสัยกับการคาดการณ์ต่างๆของผู้เชี่ยวชาญครับไม่ว่าคุณผู้ฟังจะมีอะไรที่กำลังเรียนรู้อยู่นะครับแล้วคุณไปเจอผู้เชี่ยวชาญมาพยากรณ์มาคาดการณ์ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นมันจะต้องเป็นแบบนี้ระวังไว้ให้ดีครับเพราะมนุษย์มีอคตินี้อยู่นั่นเองเอาละครับต่อไปเรามาพูดถึงอคติตัวนี้กันเพราะอะไรคุณถึงไม่ควรยึดติดกับการลงทุนในอดีตใช่ครับผมกำลังพูดถึง sunk cost fallacy ครับเหตุผลวิบัติหรืออคติของมนุษย์ที่ว่าด้วยต้นทุนจมครับผมจะสรุปได้แบบนี้ครับหากมนุษย์นะครับลงทุนหรือลงแรงกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากพอสมควรเขาจะรู้สึกว่าเขาจะต้องมุทะลุกับงานนั้นให้มันสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะไม่มีทางสำเร็จเลยก็ตามมนุษย์จะรู้สึกแบบนั้นครับยกตัวอย่างเวลาคุณผู้ฟังลงทุนกับอะไรสักอย่างอาจจะเป็นหุ้นอาจจะเป็นตัวคริปโตเคอเรนซีแล้วคุณขาดทุนคุณก็จะรู้สึกว่าไหนๆคุณก็ลงทุนไปแล้วคุณไม่กล้าที่จะยอมแพ้หรือขายขาดทุนออกมาถึงแม้จะรู้ว่าอนาคตมันริบหรี่อยู่เต็มทีนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า sunk cost fallacy ครับทำไมมันถึงอันตรายมันอันตรายเพราะว่ามันทำให้คุณมีอีโก้แล้วก็ไม่ยอมถอยออกมาทั้งที่ควรจะถอยบางครั้งความมุทะลุเนี่ยแหละครับจากที่เสียน้อยเสียยากกลายเป็นเสียมากเสียง่ายเป็นแบบนั้นเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเรื่องของความสัมพันธ์ความรักเวลาเราทุ่มเวลาทุ่มใจให้กับใครให้แล้วถึงแม้เขาจะไม่ได้เหมาะสมกับเราขนาดนั้นแต่เราลงทุนไปแล้วการที่จะตัดความสัมพันธ์ออกไปมันดูยากมากเลยมันก็เกี่ยวข้องกับ sunk cost fallacy ครับเดี๋ยวผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังเหตุผลวิบัติที่ว่าด้วยต้นทุนจมจะส่งผลกระทบรุนแรงที่สุดเมื่อเราทุ่มเวลาเงินทองพลังงานหรือความรักไปให้กับบางสิ่งและการทุ่มเทดังกล่าวก็กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เรายังคงเดินหน้าต่อแม้ว่ามันจะดูไร้ประโยชน์ก็ตาม
ใช่ครับบางครั้งมันดูไร้ประโยชน์มากยิ่งคุณทุ่มเทไปมากเท่าไหร่ต้นทุนจมมันจะยิ่งทรงพลังมากเท่านั้นส่งผลให้เกิดแรงผลักดันมหาศาลให้คุณต้องดันเดินหน้าทำต่อไปคำถามก็คือแล้วจะต้องต่อสู้กับเจ้าซังคอร์ฟาราซีขนาดนี้อย่างไรตัดครับ หากรู้แล้วว่าอนาคตมันไม่ได้ดีขึ้นแน่ๆหรือถ้ามันดีโอกาสมันก็ริบหรี่เต็มทีถอยออกมาก่อนก็ได้ครับบางครั้งการยอมแพ้อาจจะดีกว่าบ้างในบางครั้งมันทำให้คุณได้มีเวลาคิดได้มีเวลาวางแผนมากขึ้นดีกว่าการเดินหน้ามุทะลุโดยไม่ได้มีแผนการอะไรเลยบางครั้งเรามีเหตุผลดีพอที่จะทุ่มเทกับบางสิ่งแต่ระวังเวลาที่คุณหาข้ออ้างหรือเหตุผลแบบผิดๆมารองรับการเดินหน้าครั้งต่อไปทั้งที่คุณก็รู้ว่ามันไม่มีทางประสบความสำเร็จอย่างที่คิดไว้แล้วมันต้องใช้เหตุผลเข้ามาร่วมครับบางทีอาจจะต้องเป็นการลดอัตราหรือการยึดถือในความเชื่อของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจที่จะล้มเลิกแล้วก็หาเส้นทางใหม่เท่านั้นเลยครับข้อนี้อาจจะไม่ง่ายครับแต่ถ้าคุณยอมที่จะให้เจ้าซังคอร์ฟาลาซีมาอยู่ในชีวิตของคุณคุณอาจจะสูญเสียมากกว่าที่จะสูญเสียเพียงเล็กน้อยแล้วไปทำใหม่นั่นเอง เรามาพูดถึงอคติข้อต่อไปของมนุษย์ครับ มีชื่อว่า reciprocity ทำไมคุณถึงไม่ควรรับของฟรีจากคนอื่น ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าเวลามีใครเอาอะไรมาให้แบบฟรีๆเลยอาจจะเป็นของขวัญคุณจะรู้สึกว่าหากคนคนนั้นมาขอความช่วยเหลือเราหลังจากนั้นเราจะรู้สึกว่ามันปฏิเสธได้ยากมากเลยหรือรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราติดหนี้บุญคุณที่จะตอบแทนเขาสิ่งนั้นแหละครับคืออคติที่ว่า reciprocity ผลประโยชน์ต่างตอบแทนมันเป็นความจริงเสมอที่ว่าเมื่อเราให้อะไรใครไปถึงแม้ว่าการให้นั้นจะมีนัยสำคัญแฝงอยู่หรือไม่ แต่อีกฝ่ายก็จะรู้สึกดีกับสิ่งที่เราให้เสมอครับเสมอดังนั้นเวลาใครให้อะไรคุณฟรีนะครับคิดดีๆด้วยว่าบางครั้งมันอาจจะมีผลประโยชน์แอบแฝงมาด้วยแล้วถ้าหากคุณไม่สามารถรับคำขอจากเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่ารับตั้งแต่แรกครับไม่งั้นมันจะเป็นพันธนาการทางใจสำหรับคุณรอบโรเบลลี่ครับบอกว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทนมันคือเทคนิคที่มีมาเป็นพันๆปีแล้วครับมันเป็นสัญชาตญาณส่วนหนึ่งของมนุษย์ประมาณว่าฉันช่วยเธอเธอก็ต้องช่วยฉันมันเป็นปรากฏการณ์ที่พบได้ในสังคมของสัตว์สังคมทุกชนิดที่ต้องออกหาอาหารครับผมจะสมมติให้คุณผู้ฟังลองนึกภาพในประวัติศาสตร์นะครับในตอนนั้นมนุษย์เวลาหาอาหารมันไม่สามารถเก็บรักษาได้เหมือนทุกวันนี้สมมุติผมไปหาอาหารมาได้กวางตัวหนึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ผมจะกินหมดภายในมื้อเดียวผมก็เลยแบ่งกวางตัวนั้นให้กับเพื่อนร่วมเผ่าด้วยซึ่งการแบ่งในครั้งนั้นมันเป็นสัญชาตญาณที่ว่าเมื่อเพื่อนร่วมเผ่าของผมหาอาหารมาได้ผมก็คาดหวังให้เขาแบ่งให้ผมด้วยเช่นกันเพราะไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะโชคดีล่าสัตว์ได้ครับในช่วงสมัยโฮโมเซเปียนแรกเริ่มมันเป็นสัญชาตญาณของเรานั่นเองจึงไม่ต้องแปลกใจครับทำไมเวลามีใครมาให้อะไรคุณผู้ฟังแล้วคุณรู้สึกว่าอยากตอบแทนบ้างสัญชาตญาณครับแต่ก็ระวังตรงนี้ให้ดีเพราะบางครั้งคุณอาจจะเสียมากกว่าที่จะได้นั่นเองอคติตัวต่อไปที่ผมจะพูดถึงและมันมีอิทธิพลกับคุณผู้ฟังมากตั้งแต่เกิดเลยครับสิ่งนั้นเรียกว่า gullibility bias เพราะอะไรคุณถึงไม่ควรเชื่อในสิ่งที่มันถูกพูดถึงบ่อยๆทุกท่านเชื่อไหมครับว่าสมมติถ้าผมอยากจะล้างสมองคุณผู้ฟังนะครับผมจะเอาเรื่องราวบางอย่างไปเล่าให้ทุกท่านฟังบ่อยๆให้คุณได้ยินบ่อยๆให้คุณได้เห็นบ่อยๆให้คุณได้รับบ่อยๆแล้วผ่านไปไม่นานคุณจะเชื่อในสิ่งที่ผมยัดเยียดให้ครับเชื่อแบบไม่มีเหตุผลด้วยนะครับสำหรับบางคนสิ่งนั้นมันคือ gullibility bias เพราะเมื่อมนุษย์รับสารอะไรเข้ามาบ่อยๆจิตใต้สำนึกของเขาจะคุ้นชินกับสารนั้นแล้วมันกลายเป็นว่าความคุ้นชินนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความจริงหรือมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาก็ได้ในตั้งแต่เด็กๆนะครับเราถูกโฆษณาชวนเชื่อเราถูกปลูกฝังความเชื่อบางอย่างมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งบางครั้งเราอาจจะเชื่อโดยที่ไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปของมันคืออะไรแต่เพราะเจ้า gullibility bias เนี่ยแหละครับมันเลยทำให้เราเชื่อโดยที่ลืมตั้งคำถามนั่นเองดังนั้นมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงยังไม่ควรเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อซึ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ระดับการตลาดในโลกธุรกิจไปจนถึงระดับของรัฐบาลที่ต้องการใช้คำว่าโน้มน้าวใจประชาชนหรือเป็นการก่อสงครามทางข้อมูลก็ได้ครับโลกของเรามันเป็นแบบนั้นจริงๆดังนั้นนักเขียนชื่อดังเขาจึงได้กล่าวเอาไว้ว่าต่อให้มีคนพูดถึงเรื่องงี่เง่าสัก50 ล้านคนแต่ไม่ว่าอย่างไร
มันก็ยังเป็นเรื่องงี่เง่าอยู่ดีนั่นเองครับดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คุณได้ยินบ่อยๆนะครับต่อไปเรามาพูดถึงอคติตัวนี้ครับซึ่งเป็นอคติที่โด่งดังมากผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อน confirmation bias ครับอคติจากการเลือกรับข้อมูลคำว่า confirm ก็คือยืนยันยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าผมเชื่อว่าโลกจะต้องเป็นแบบนี้หลังจากนั้นผมจะรับแต่ข้อมูลที่มันสอดคล้องกับความเชื่อของผมซึ่งทุกท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งนี้มันอันตรายมากโดยเฉพาะในทุกวันนี้ที่คุณเข้าถึงข้อมูลที่มันมีอัลกอริทึมคอยส่งแต่สิ่งที่คุณอยากจะเห็นหรืออยากได้ยิน confirmation bias มันส่งผลให้โลกเกิดความขัดแย้งเกิดความแตกแยกซึ่งกันและกันมันทำให้มนุษย์ไม่ได้ยอมรับความแตกต่างดังนั้นเดี๋ยวผมขออ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับอคติจากการเลือกรับข้อมูลเป็นต้นกำเนิดของความผิดพลาดทั้งปวงของมนุษย์คนเราถูกบีบให้หล่อหลอมความเชื่อเกี่ยวกับโลกชีวิตเศรษฐกิจการลงทุนการเมืองอาชีพการงานหรืออะไรต่างๆแต่ยิ่งข้อสันนิษฐานมีความคลุมเครือมากเท่าไหร่อคติจากการเลือกรับข้อมูลหรือเจ้า confirmation bias มันก็ยิ่งที่จะชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นไม่ว่าคุณจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่ว่าทุกคนเป็นคนดีหรือทุกคนเป็นคนไม่ดีคุณก็จะหาหลักฐานที่สนับสนุนความเชื่อของตัวเองอยู่ทุกวันแล้วคัดกรองหลักฐานที่มันขัดแย้งทิ้งออกไปเห็นความอันตรายไหมครับคำถามก็คือความอันตรายที่มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้คืออะไรสงครามและการทำลายล้างครับมันเป็นแบบนั้นได้จริงๆครับหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันถ้าคุณเปิดโซเชียลมีเดียคุณจะเห็นเรื่องราวดราม่าหรือเรื่องราวที่เขาทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครได้เปลี่ยนความคิดเลยทุกคนกลับเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าความรุนแรงของความขัดแย้งมันสูงมากขึ้นและผมเห็นว่ามนุษย์น่าจะชอบด้วยครับเรื่องราวดราม่าแบบนั้นยกตัวอย่างในช่วงศตวรรษที่มันยังมีการล่าแม่มดในฝั่งของยุโรปนะครับในตอนนั้นใครที่ดูเหมือนว่าสามารถเป็นแม่มดได้อย่างเช่นทำสิ่งที่มันดูเหมือนเป็นเวทมนต์บางทีอาจจะจุดไฟแล้วคนเหล่านั้นไม่รู้ว่าวิธีจุดไฟคืออะไรแล้วมาเห็นอีกทีเอ้ยคนนี้มีแม่มดปะเนี่ยอยู่ดีๆจุดไฟขึ้นมาได้หรือสมมุติถ้าผมกำลังทำปรุงยาอะไรสักอย่างผมอาจจะถูกตัดสินว่าเป็นพ่อมดหรือแม่มดก็ได้ซึ่งหากเรามองจากทุกวันนี้มันก็ดูไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าในยุคนั้นนะครับใครที่มีท่าทีว่าจะเป็นแม่มดไม่ว่าจะเป็นการกระทำอะไรก็ตามสมมติว่าคุณผู้ฟังโดนมองแล้วว่าเป็นแม่มดหรือพ่อมดไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับคนก็จะไปหาข้อมูลบางอย่างหรือข้อสันนิษฐานบางอย่างมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นแม่มดแล้วท้ายที่สุดคุณอาจจะถูกฆ่าครับถูกเอาจับไปเผาแล้วก็บอกว่าดูสิถ้าเป็นแม่มดจริงเนี่ยคุณจะต้องถูกเผาและไม่ไหม้แต่ไม่ว่ามันจะไหม้หรือไม่ไหม้มันก็ไม่มีประโยชน์เลยครับเพราะคุณอยู่กลางกองไฟคุณอาจจะไม่รอดออกมาแล้วก็ได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า confirmation bias มันอันตรายมากถามว่าทุกวันนี้ยังมีหรือไม่ก็ยังมีครับลองดูว่ามีความเชื่ออะไรบ้างที่สมมติถ้าคุณพูดออกไปคุณจะโดนด่าเลยโดยที่คุณก็รู้อยู่ว่าลึกๆแล้วคุณยังไม่รู้ที่มาที่ไปหรือเหตุผลของสิ่งนั้นเลยแต่คุณไม่กล้าพูดเพราะเดี๋ยวคนด่าเพราะเจ้า confirmation bias วิธีแก้ผมอาจจะไม่สามารถให้มนุษย์ทุกคนนะครับเอาชนะ confirmation bias ได้แต่ผมจะมีคำแนะนำที่ว่าหากคุณมีความเชื่อในเรื่องอะไรอย่างหนาแน่นเลยลองถามตัวเองว่าที่มาที่ไปมันดูเข้ากับโลกแห่งความเป็นจริงหรือไม่แล้วมันมีข้อมูลอะไรบ้างที่มันเอามาขัดแย้งกับสิ่งนี้จงหาหลักฐานมาแย้งให้ได้มากที่สุดบางครั้งการตัดสินใจทิ้งความเชื่อที่ติดตัวอยู่กับคุณมานานมันดูเป็นเรื่องยากแต่มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำครับเท่านั้นเลยครับนี่คือการเอาชนะ confirmation bias ทีนี้สิ่งที่มันรุนแรงพอๆกับ confirmation bias คือสิ่งนี้ครับ authority bias เพราะอะไรคุณถึงไม่ควรฟังผู้มีอำนาจมากขนาดนั้นครับคำว่าผู้มีอำนาจในที่นี้ครับอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในยุคปัจจุบันผมเองก็เป็นด้วยหรือคนที่มีอำนาจในการสั่งการอย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะว่าเขามีชื่อเสียงหรือเขามีอำนาจอย่าก้มหัวให้ผู้มีอำนาจมากจนเกินไปนั่นเองทุกท่านเชื่อไหมครับว่าหากดูดีๆว่าทำไมการตลาดหรือโฆษณาจะต้องเอาดาราหรือพรีเซนเตอร์ที่สวยหล่อมีชื่อเสียงมาเป็นคนนำเสนอสินค้าตลอดเลยทั้งที่ความเป็นจริงนะครับบางคนที่มาพรีเซนต์สินค้านั้นอาจจะยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์นั้นเลยแต่ถามว่าเราเชื่อไหมครับเชื่อครับเรารู้สึกเชื่อเพราะว่าเขาอาจจะดูดีเขาอาจจะมีชื่อเสียงสิ่งนี้แหละครับคือเหตุผลที่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อให้กับผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นทางใจหรือทางโลกกายภาพก็ตาม
ซึ่งปัญหามันมีอยู่2อย่างครับอย่างแรกก็คือผลงานของผู้มีอำนาจมักจะเป็นที่น่ากังขาบนโลกนี้มีนักเศรษฐศาสตร์เราอยู่1ล้านคนครับแต่ไม่มีสักคนที่คาดการณ์ช่วงเวลาที่จะเกิดวิกฤตซับไพรม์หรือเกิดวิกฤตการเงินในปี2008ได้อย่างถูกต้องวิกฤตใหญ่ๆบนโลกนี้ไม่มีใครคาดการณ์ได้เลยถึงแม้ว่าผู้มีอำนาจเขาจะพยากรณ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นความจริงนั่นเองอย่างที่2ถึงแม้หลายครั้งความคิดของผู้มีอำนาจจะไม่ถูกต้องแต่เมื่ออยู่กับพวกเขาเราจะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นที่แท้จริงออกไปเราจะเชื่อว่าความคิดเห็นของผู้มีอำนาจมันดูจริงมากกว่าความคิดเห็นของคนทั่วไปซึ่งมันก็คืออคติของเจ้า authority bias นั่นเองคำถามก็คือแล้วต้องทำอย่างไรเพื่อที่จะต่อกรกับเจ้า bias นี้ให้ได้อย่างแรกครับต้องยอมรับก่อนว่าผู้มีอำนาจเขาก็เป็นคนครับถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่มนุษย์ความสามารถในการคาดการณ์อนาคตมันแทบจะไม่ต่างจาก 1% เลยครับความสามารถตรงมีแค่นั้นจริงๆในเรื่องการคาดการณ์จึงเป็นเหตุผลที่ว่าอย่าเพิ่งหลงเชื่อไม่ว่าเขาจะเป็นนักบวชหรืออาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงส่งอยู่ในวงการตลาดต่างๆอย่าเพิ่งเชื่อพวกเขาซะทีเดียวครับลองหาข้อมูลด้วยตัวเองดูก่อนผมเลยอยากให้ลองย้อนกลับไปที่ข้อที่แล้วครับอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องงี่เง่าต่อให้ใครจะพูดถึงเรื่องนั้นมันก็ยังเป็นเรื่องงี่เง่าอยู่วันยันค่ำนั่นเองเอาละครับต่อไปเรามาอ่านประโยคนี้กัน The "it will get worse before it gets better" fallacy เหตุผลวิบัติที่ด้วยคำว่าฟ้าหลังฝนทุกท่านเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับฟ้าหลังฝนมันสดใสเสมอผมจะถามคำถามนี้ครับเหตุผลอะไรที่คุณควรระวังคำพูดที่ว่าเอ้ยมันจะแย่ลงก่อนเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองคุณควรระวังคำพูดนี้มากๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มาเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นที่ปรึกษาคุณเพราะเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่ถูกบอกว่ามันจะแย่ลงก่อนเดี๋ยวมันดีขึ้นเองไม่ว่าจะเป็นในด้านการแพทย์ในด้านธุรกิจความเป็นจริงก็คือคนพูดเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแต่เขารู้แค่ว่ามันอาจจะแย่ลงก่อนเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองเพราะทุกอย่างมันเป็นแบบนั้นครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังกำลังเจอปัญหาหนึ่งในชีวิตแล้วตอนนี้คุณรู้สึกแย่กับมันมากๆแล้วคุณมาถามผมก็จะบอกไปเลยเดี๋ยวมันอาจจะแย่กว่าเดิมหน่อยนะแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองและผมอาจจะให้วิธีแก้เล็กๆน้อยๆไปแต่ความเป็นจริงก็คือส่วนใหญ่แพทเทิร์นของปัญหาในชีวิตมันจะเป็นแบบนั้นครับไม่ว่ามันจะแย่กว่าเดิมหรือมันจะดีกว่าเดิมแต่มันจะไม่เหมือนเดิมแน่นอนคุณรอฟโดเบลลี่เขาบอกไว้แบบนี้เลยครับเหตุผลวิบัติที่ว่าด้วยฟ้าหลังฝนคล้ายกับอคติ confirmation bias มันคือกลยุทธ์ที่ผู้เชี่ยวชาญชอบนำมาใช้เวลาที่ตัวเองไม่มั่นใจครับหากปัญหาแย่ลงก็ถือว่าเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้แต่หากสถานการณ์มันดีขึ้นลูกค้าก็จะมีความสุขเห็นไหมครับแล้วผู้เชี่ยวชาญก็จะอ้างว่าเป็นเพราะความสามารถของพวกเขาที่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรคนที่ให้คำแนะนำคุณหรือคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองแบบเลยได้ข้อสรุปแบบนี้ครับอย่าหลงเชื่อเมื่อมีใครบางคนพูดว่ามันจะแย่ลงก่อนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองขอบอกไว้ก่อนครับว่าบางสถานการณ์มันจะเลวร้ายลงก่อนที่มันจะดีขึ้นจริงๆเวลาเปลี่ยนงานคุณก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ชินกับสภาพแวดล้อมใหม่เลยแต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ชินในกรณีเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจนั่นเองอคติตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงครับมีชื่อว่า hindsight bias เพราะอะไรคุณถึงไม่ควรที่จะฟันธงเร็วจนเกินไปครับเจ้า hindsight bias ครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วมันกลายเป็นอดีตแล้วคุณบอกว่าแล้วจะต้องเป็นแบบนี้หรือว่าแล้วเชียวเหตุการณ์นี้มันจะต้องเกิดขึ้นสมมติผมถามคุณผู้ฟังว่าเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยโหมันมีอะไรหลายอย่างบ่งบอกมากเลยว่าสงครามมันจะเกิดขึ้นในยุคนั้นแต่ในความเป็นจริงก็คือสมมติคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาก่อนเกิดสงครามโลกคุณจะคาดเดาไม่ได้เลยว่าสงครามโลกมันจะเกิดแต่ตอนนี้เราอยู่ในศตวรรษที่21โอ้โหเรารู้ไปหมดเลยว่าเนี่ยเห็นไหมสงครามมันน่าจะเกิดแพทเทิร์นแบบนี้ดูออกเลยนี่คือ hindsight bias ครับมนุษย์มักจะรู้สึกว่าตัวเองรู้มากกว่าความเป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวในประวัติศาสตร์สมมติผมถามคุณผู้ฟังตอนนี้เลยว่าสงครามโลกครั้งที่3จะเกิดไหมครับเราอาจจะรู้สึกอึ้งหรือตอบได้ไม่เต็มปากว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าสงครามโลกครั้งที่2เกิดได้อย่างไรเราก็จะตอบได้คล่องเลยนั่นเองเรามาลองดูตัวอย่างนี้กันครับตัวอย่างนี้เกิดจากเหตุการณ์ในปี 2007
บรรดาผู้เชี่ยวชาญประเมินเศรษฐกิจปี 2008 ไว้หรูมากครับ แต่เมื่อถึงปี 2008 เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ ตลาดการเงินพังพินาศ แต่เมื่อมีการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นในช่วงปี 2008 พวกเขากลับร่ายยาวถึงสารพัดเหตุผล ทั้งนโยบายการเงินที่ผิดพลาด การอนุมัติสินเชื่อบ้านที่หละหลวม การทุจริตของหน่วยงานจัดอันดับความเชื่อถือ มีข้อมูลมากมายเลยครับ แต่เมื่อมองย้อนกลับไป กลับไม่มีนักเศรษฐศาสตร์คนไหนคาดการณ์ถึงมันได้เลยในปี 2007 แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ตกอยู่ในอคติ hindsight bias นั่นเองครับ คำถามก็คือ แล้วเราจะเอาชนะเจ้า hindsight bias อย่างไร อันนี้ผมอาจจะบอกว่าไม่รู้ครับ ทำไม่ได้ครับ เพราะแม้แต่หนังสือเล่มนี้ก็บอกว่า การเอาชนะอคติจากการรู้ผลลัพธ์อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องง่าย งานวิจัยจำนวนมหาศาลสรุปตรงกันเลยว่า แม้แต่คนที่รู้จักหลุมพรางนี้ดีก็ยังพลาดท่า ผมเองก็ยังพลาดท่าเหมือนกัน ดังนั้นครับ ไม่มีวิธีแก้ครับ แต่อาจจะให้คำแนะนำหนึ่งได้ก็คือถ่อมตัวเข้าไว้ครับ เวลาผลลัพธ์อะไรมันเกิดขึ้นไปแล้ว คุณอาจจะรู้ว่าแล้วเชียวมันจะต้องเกิดขึ้น แต่ตัวคุณในอดีตก่อนที่ผลลัพธ์จะเกิดขึ้น ไม่มีทางพยากรณ์ได้เลยครับ เราไม่รู้อนาคตนั่นเอง อคติตัวต่อไปครับ The Paradox of Choice ครับ ข้อเสียจากการมีตัวเลือกที่มากเกินไป ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าสมมติว่าคุณต้องการตัดสินใจในบางเรื่อง ตัวเลือกนี้มีอยู่3ตัวเลือกให้คุณเลือกกับอีกทางเลือกหนึ่งโหมีตัวเลือกเพียบเลยครับ เราอาจจะรู้สึกว่าการมีตัวเลือกเยอะมันย่อมเป็นเรื่องที่ดี แต่ความเป็นจริงก็คือ ยิ่งมนุษย์มีตัวเลือกที่เยอะมากจนเกินไปผมว่าถ้าเกิน3ก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับ มันจะกลายเป็นว่าการมีทางเลือกเยอะๆนั้น มันไปทำลายความพึงพอใจของเขาครับ ข้อนี้ผมว่าเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับโลกของธุรกิจการตลาดหรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัวเวลาไปเลือกซื้ออะไร เลือกมา3อย่างพอ คุณไม่สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดได้เพราะทุกวันนี้ตัวเลือกมันเยอะไปหมดใช่ไหมครับจะซื้อเสื้อผ้าจะซื้ออุปกรณ์บางอย่าง จะตัดสินใจทำธุรกิจ ตัวเลือกมันเยอะไปหมดเลย มันเลยแทบเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเลือกผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง คุณรอฟ เดอเบอรี่เขาบอกว่า หากคุณอยากจะมีความพึงพอใจในชีวิต บางครั้งการมีสิ่งที่ดีพอกับคุณ หรือสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ มันก็เพียงพอแล้ว เท่านั้นเลยครับสำหรับข้อนี้ The Paradox of Choice ทีนี้ผมจะพูดถึงเหตุผลที่การมีตัวเลือกเยอะมันอาจจะไปทำลายความคิดหรือความพึงพอใจของมนุษย์ ข้อที่1ครับการมีตัวเลือกจำนวนมากจะแช่แข็งความคิดของคนเราครับจะทำให้เรา blank นั่นเองคิดไม่ออกว่าจะเลือกตัวเลือกไหน ข้อที่2การมีตัวเลือกจำนวนมากทำให้คนเราตัดสินใจได้แย่ลงครับจะทำให้คุณร่ายคุณสมบัติต่างๆออกมาสารพัดแต่ความจริงก็คือสิ่งที่คุณร่ายออกมาไม่ได้ตรงกับข้อมูลแห่งความเป็นจริงเลยนั่นเองและข้อที่3การมีตัวเลือกจำนวนมากจะทำให้คนเราเกิดความไม่พอใจครับถ้าคุณมีตัวเลือกในบางเรื่องอยู่เป็นร้อยคุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่าการตัดสินใจนั้นคือการตัดสินใจที่ถูกต้องจริงไหมครับมันเป็นแบบนั้นเลยคุณไม่มีทางแน่ใจยิ่งมีตัวเลือกมากเท่าไหร่คุณยิ่งไม่แน่ใจมากขึ้นเท่านั้นส่งผลให้คุณไม่พอใจกับการตัดสินใจของตัวเองเห็นไหมครับบางครั้งการมีตัวเลือกที่เยอะมากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าที่จะส่งผลดีในการมีตัวเลือกที่เยอะนั่นเองเรามาพูดถึงอคติตัวนี้กันครับอคติความถูกใจเพราะอะไรบางครั้งมนุษย์ทำตัวไร้เหตุผลเพราะอยากให้คนอื่นชื่นชอบข้อนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลให้ทุกท่านฟังนะครับอคติจากความถูกใจมีความหมายว่ายิ่งคุณชอบใครสักคนมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งมีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือหรือซื้อของจากเขามากขึ้นเท่านั้นมันเป็นอะไรที่เรียบง่ายมากครับน่าแปลกที่คนเรายังพลาดท่ากับสิ่งนี้โดยเฉพาะนักขายครับเซลล์ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเซลล์หรือนักขายที่เก่งๆเขาจะมีแพทเทิร์นบางอย่างในการสร้างความสัมพันธ์กับคุณหากคุณไปดูนักขายเก่งๆนะครับเขาจะไม่เริ่มพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเขาก่อนแต่เขาจะใช้วิธีหนึ่งเป็นคำหนึ่งที่ชื่อว่า rapport ครับ rapport คืออะไรคือการเรียนแบบท่าทางแล้วก็เรียนแบบน้ำเสียงแบบเนียนๆนะครับไม่ได้เรียนแบบ 100% มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ซื้อหรือลูกค้ามีแนวโน้มที่จะเชื่อใจเซลล์คนนั้นมากขึ้นแล้วลูกค้าคนนั้นอาจจะซื้อของเซลล์คนนั้นตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองมันเป็นเทคนิคการขายครับและถ้าคุณไม่รู้ทันคุณจะตกเป็นทาสของการตลาดนั่นเองหรือแม้แต่ในแวดวงการเมืองครับเขาพยายามทำให้คุณได้เห็นหน้าเขาบ่อยๆเขาพยายามเอาเรื่องที่คุณอยากได้ยินมาพูดถึงแม้ความจริงเขาอาจจะทำไม่ได้ก็ตามแต่เขาต้องการความถูกใจกับคุณเพราะถ้าคุณถูกใจเขา
ไม่ว่าเขาจะพูดในเรื่องอะไรมันจะจริงหรือไม่คุณอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแต่คุณอาจจะเลือกเขาเพราะคุณถูกใจเขานั่นเองดังนั้นครับถ้าคิดจะซื้ออะไรหรือถ้าคิดจะเลือกใครอย่าตัดสินโดยยึดติดกับบุคคลแต่ให้ยึดติดจากข้อมูลที่เขามีหรือสิ่งที่เขาจะทำกำจัดเขาทิ้งออกไปจากหัวหรือจะทำเป็นว่าไม่ชอบเขาไปเลยก็ได้หากคุณต้องการเลือกอะไรด้วยเหตุผลจริงๆนะครับเอาละครับเรามาถึงโค้งสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ Lost Aversion เพราะอะไรมนุษย์ถึงสนใจเรื่องร้ายๆมากกว่าเรื่องดีๆทุกท่านสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลามีคนมาด่าเราจะรู้สึกอารมณ์เสียไปทั้งวันเลยแต่พอมีคนมาชมเราก็จะรู้สึกดีแป๊บๆหนึ่งทำไมเวลาดูข่าวร้ายมันดึงดูดความสนใจจากเราได้ง่ายมากเลยแต่พอเป็นข่าวเรื่องดีๆเรื่องการบริจาคเรื่องการความสำเร็จมันดูไม่ค่อยดึงดูดเราเท่ากับข่าวร้ายสงสัยไหมครับเป็นเพราะอะไร ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนมันนะครับมนุษย์ก็จะสนใจแต่เรื่องร้ายมากกว่าเรื่องดีเพราะมันเกี่ยวโยงกับสิ่งที่บรรพบุรุษของเราทำเอาไว้ครับคือต้องยอมรับว่าในยุคทุ่งหญ้าสวรรค์นะครับการเอาชีวิตรอดของโฮโมเซเปียนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในแต่ละวันคุณจะเจอเสือเขี้ยวดาบในแต่ละวันคุณจะเจอเสือดาวคอยไล่ล่าเจอช้างเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มาทำลายคุณหรือแม้แต่ภูมิประเทศสภาพอากาศที่มันคอยทำร้ายคุณในตอนที่คุณใช้ชีวิตอยู่ ซึ่งโฮโมเซเปียนหรือมนุษย์ที่มองโลกในแง่ดีแล้วไม่ระวังตัวเลยโอกาสที่จะสูญพันธุ์มันเยอะครับแต่คนที่มองโลกในแง่ร้ายเวลาเห็นอะไรขยับในพุ่มไม้เฮ้ยเสือหรือเปล่าคนที่โลแวงแบบนี้ครับมักจะมีชีวิตรอดมันก็เลยกลายเป็นว่าเราทุกวันนี้คือลูกหลานของมนุษย์ที่มองโลกในแง่ร้ายนั่นเองแล้วสัญชาตญาณนั้นมันอยู่ในลิมบิกหรือจิตใต้สำนึกของเราเป็นที่เรียบร้อยครับก็เลยกลายเป็นว่าอะไรที่ดูเหมือนมีแนวโน้มจะเป็นเรื่องไม่ดีคุณจะสนใจมันแต่พอมันเป็นเรื่องที่ดีคุณจะสนใจเพียงแค่นิดเดียวมันเป็นสัญชาตญาณแต่ในทุกวันนี้เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอาชีวิตรอดถึงขนาดนั้นแหละครับไม่มีเสือมาคอยขย้ำคุณทุกวินาทีไม่มีสภาพอากาศคอยมาทำร้ายคุณไม่มีงูมาคอยกัดคุณตลอดเวลาแต่ความระแวงหรือ worry detector นั้นมันอาจจะทำให้คุณไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตนั่นเองดังนั้นในข้อนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้นทำไมเราถึงใส่ใจเรื่องร้ายๆมากกว่าเรื่องที่ดีแต่ก็อย่าไปโฟกัสมากเกินไปนะครับเดี๋ยวคุณจะไม่มีความสุขลองมองเรื่องดีๆบ้างก็ได้ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่พอจะฝืนได้นิดหน่อยเพราะมันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในการมองโลกในแง่ดีบ้างนั่นเองเพราะสุดท้ายครับอะไรที่มันมากเกินไปสุดโต่งเกินไปมันย่อมมีผลเสียใช่ไหมครับทุกวันนี้เราอาจจะไม่ได้มีความทุกข์เพราะอันตรายที่เกิดขึ้นแล้วแต่มีความทุกข์เพราะความวิตกกังวลผมเลยขอนำประโยคนึงของคุณเดลแคร์เนกีนะครับจงใส่ใจกับสิ่งที่มันราบรื่นมากกว่าสิ่งที่ติดขัดแล้วชีวิตท่านจะมีความสุขสำราญใจ จากหนังสือวิธีชนะทุกข์และสร้างสุขนั่นเองครับนี่ก็คือบทสรุปที่ผมนำมาให้จาก The Art of Thinking Clearly นะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อ่านสนุกมากต้องยอมรับว่าคุณรอฟโตเบลลี่เป็นอีกท่านหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับและนี่ก็เป็นเล่มที่1นะครับเพราะผู้เขียนท่านนี้เขาได้เขียนออกมาไว้2เล่มและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ผมก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยูวสินขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ